สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของซีรีส์นะครับที่ว่าด้วยเรื่องของการออกแบบเว็บแล้วก็การพัฒนาหน้าเว็บนะครับหรือภาษาทางเทคนิคเรียกเว็บดีไซน์นะครับกับ Front End Web Development นะครับผมขอเปิดตัวด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Figma นะครับในคลิปนี้เราจะเรียนรู้กันว่า1โปรแกรม Figma คืออะไรและ2นะครับการทำงานร่วมกันหลายๆคนนะครับบนโปรแกรม Figmaนะครับมาเรียนรู้กันครับกล่าวโดยสรุปนะครับตัว Figma เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบตัวเว็บไซต์นะครับแล้วก็พวกแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะครับโดยเราสามารถออกแบบทั้งรูปทรงสีข้อความนะครับรูปแบบของข้อความนะครับใส่ภาพใส่ปุ่มได้นะครับเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะจำลอง
นะครับตัวเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือตัวนั้นขึ้นมานะครับให้ผู้ใช้ได้ทดลองเล่นนะครับเหมือนที่เห็นในคลิปก็คือพอมีการกดปุ๊บนะครับหน้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถทำบน Figma ได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะรันโปรแกรมได้จริงๆนะครับอันนี้ต้องขอละไว้นะครับว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะครับโดย Figma เนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งบนเว็บไซต์นะครับทางด้านนี้ที่เห็นอยู่กับฝั่งนี้จะเป็นแอปนะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งมีทั้งเวอร์ชันของ Mac แล้วก็ PC นะครับสามารถไปหามาติดตั้งได้นะครับในเว็บไซต์ figma.com นะครับขอให้ทุกคนสนุกกับ Figma นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ